กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าหิมพานต์อันวิเศษมีน้ำตกศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งชื่อว่าทานทิพย์เป็นที่สถิตของนางไอเรศธิดาแห่งสายน้ำผู้งดงามนางมีเรือนร่างกึ่งมนุษย์กึ่งปลาผิวขาวผุดผ่องดั่งแสงจันทร์ผมยาวสลวยดำคลับวันหนึ่งพระสุทนโอรสกษัตริย์แห่งเมืองจันทบุรีเสด็จล่าสัตว์มาถึงน้ำตกทานทิพย์ทรงพบนางไอยเรศที่กำลังส่งน้ำอยู่ทั้งสองสบตากันก็เกิดความรักแรกพบแม้ต่างภพต่างภูมิแต่ด้วยพลังแห่งรักพระสุทนและนางไอยเรศต่างฝ่าฟันอุปสรรคพระสุทนทรงสละราชสมบัติเพื่อมาอยู่กับนางส่วนนางไอยเรศก็ยอมสละความเป็นอมตะเพื่ออยู่กับพระองค์ทว่าเทพเจ้าแห่งป่าหิมพานต์ไม่พอพระทัยที่มนุษย์และเทพธิดามาครองรักกันจึงสาปให้ทั้งคู่แยกจากกันนางไอยเรศ